ครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับพัทลุงบอกนะครับผมวันนี้ก็ได้ไปทำคลิปลองรถมานะครับระยะทางก็น่าจะประมาณ600หรือ700เมตรเนี่ยครับประมาณเนี้ยคือผมต้องบอกนะอย่างแรกนะครับคือรถผมทำมา1 ปีนะ531 ปีแล้วนะครับแล้วก็มีอาการลูกหลวมนะครับน้ำมันออกปลายท่อก็เดี๋ยวจะไปแก้ทำการฟ้าลูกใหม่นะครับก็น่าจะเป็น53แบบเดิมนะครับก็เดี๋ยวน่าจะเอาไปตีปอกก็เดี๋ยวลองงบกันนะครับอันนี้ก็มาลองให้ดูนะครับว่ารถทำ1 ปีแล้วระยะทางประมาณ600-700เมตรเนี่ยมันจะวิ่งประมาณเท่าไหร่แล้วก็คือตอนนี้เป็นหน้าหนาวด้วยนะคือผมอยู่ภาคกลางใช่ไหมลมหนาวจะมาทางทิศตะวันออกอันเนี้ยผมวิ่งสวนนะครับเพราะว่าผมวิ่งสวนมาขึ้นมาทางทิศตะวันออกนะครับก็คือวิ่งสู้ลมนะครับก็แล้วก็มีเสื้อเนี่ยตัวนี้เสื้อกันหนาวมีหมวกกันน็อกนะครับมันก็เลยโต้ลมไปนิดนึงนะครับแล้วก็โซ่หย่อนอีกด้วยนะครับปัญหาโซ่หย่อนด้วย ก็ไม่ค่อยกล้าออกเต็มเท่าไหร่แต่ก็ออกกอขึ้นคันเร่งอ่ะแต่แบบก็ค่อยปล่อยขาไม่กล้าแบบกระชากออกเดี๋ยวมันจะหลุดจะหย่อนนะครับก็ตอนนี้ก็ลองไปชมคลิปกันดูนะครับก็เดี๋ยวจะลงให้ดูเลยนะครับก็อย่างแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ